ปี๊ดแน่ลักษณะนี้เนี่ยปี๊ดแน่ดุมจะแก้ไขเอ๊ะน่าจะปี๊ดแล้วจะดุไปไหนแล้วก็เรากระติกน้องจังเลยอ่ะยังไงลูก
ดินดิตินไว้ปวดสงสัยแม่ไม่ได้หาไม่ต้องเลยเพียบเลยเยอะโอเคได้ยินเสียงรบกวนเนี่ย